ว่าด้วยเรื่องเสื้อบอลที่เขาเนี่ยได้เลยมาถามมาสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพอบอลมาร่วมงานฟุตบอลครับผมแฟชั่นคือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าผมชื่นชอบกีฬามากๆครับผมดูกีฬาทุกประเภทบาสบอลว่ายน้ำเทนนิสปิงปองแบดมินตันผมดูหมดวอลเลย์บอลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้ยินดีมากๆที่ทางซูเปอร์สปอร์ตเขาให้เรามางานของเขาครับเราแบบบอลโลกเราก็ดูอยู่แล้วเราดูฟุตบอลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเริ่มมาตั้งแต่ปี1998ครับลองนับดูว่ากี่ปีแล้วนานมากนานสุดๆก็7 ขวบครับเริ่มดูตอน7 ขวบป๋อง98ครั้งแรกแสดงว่าเป็นคนที่แม่นมากค่อนข้างที่จะแบบจำได้หมดทุกโอกาสใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับทีมของงานวันนี้ยังไงอ๋อธีมของงานวันนี้เหรอครับคือวันนี้เนี่ยมันเป็นCountdown to ฟุตบอลโลกปี 2026 นะครับผมก็มีหลากหลายแบบทีมชาติมากๆให้ทุกคนมาเลือกสรรครับตอนนี้คือเสื้อบอลเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ใส่เตะฟุตบอลอย่างเดียวละอาจจะเป็นแฟชั่นละอาจจะเอามาทำอย่างอื่นได้มากขึ้นหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผู้หญิงช่วงนี้ผู้หญิงใส่เยอะแล้วก็เอามาทำเป็นครอปจนของจริงเนี่ยเขาทำเป็นครอปออกมาละอะไรอย่างเงี้ยครับเราตอนนี้เสื้อบอลก็เลยดูเป็นแบบเทรนด์เป็นแฟชั่นมากขึ้นครับแต่ราคาเขาก็ใส่เราก็ใส่มาในทีมของก็ต้องแมทหน่อยอะไรอย่างงี้เหมือนแบบว่าเสื้อบอลใช่ไหมอยากทำยังไงให้มันดูแบบออกงานได้เราก็ใส่สูททับมันยังไม่พอว่ะเสริมข้างในไหมใส่เชิ้ตเพื่อผูกไทให้มันดูเต็มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบมันเสื้อทีมชาติไหนทีมชาติอังกฤษแต่ว่าตอนแรกขอบราซิลครับแต่ว่ามีน้องคนนึงใส่เพิ่งผมหาน้องคนนั้นไม่เจอแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้เลยอังกฤษก็ได้อังกฤษอยู่ในใจครับแล้วก็บราซิลอยู่ในสายเลือดอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราชอบทีมบราซิลเหรอชอบตั้งแต่เด็กครับผมดูฟอง98ใช่ไหมแล้วก็มีช่วงนั้นอาร์ไนเก่งมากครับดังมากแล้วก็แพ้ฝรั่งเศสไปตอนนั้นซีดานกับอองลีเก่งมากก็เลยต้องยอมแล้วก็มาเอาคืนได้ตอนปี 2002 ครับที่บราซิลชนะเยอรมันไปคิดว่าปีนี้ยังไงปีนี้เหรอหูยากจังเลยอ่ะปีนี้ยังไงเราก็ขอเชียร์บราซิลไว้ก่อนเป็นอันดับแรกตามด้วยอังกฤษนะครับแล้วก็อันดับ3ขอเป็นญี่ปุ่นได้ไหมญี่ปุ่นเสื้อสวยมากเลยเธอเห็นกันหรือยังญี่ปุ่นเสื้อสวยมากจ๋าสวยมันแบบเป็นเส้นสีพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนมาลองกันเยอะๆมีแขนสั้นมีแขนยาวเยอะมากเต็มไปหมดเคยใส่ไหมเธอเคยใส่เสื้อบอลไหมเนาะเอาจริงๆผู้ชายใส่เสื้อบอลบางคนมีเสน่ห์นะดูว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนออกกำลังกายเราแบบผู้หญิงบางคนเขาแบบเขาเป็นคนชอบออกกำลังกายเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเจอแบบผู้ชายที่ออกกำลังกายอาจจะมีเรื่องที่คุยกันง่ายขึ้นผมว่าเป็นแบบนั้นแต่เสื้อบอลบางทีก็ราคาก็สูงมากเลยนะแอบแรงอยู่ก็มีหลายเกรดครับมีเกรดเพลเยอร์แล้วก็มีเกรดธรรมดาด้วยครับเกรดเพลเยอร์ก็จะแพงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ธรรมดาก็เอาไปใส่ธรรมดาได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพลเยอร์เอาไว้ไปเตะบอลได้อะไรนะครับแต่ว่าสวยทุกทีมชาติครับโชคดีที่ว่าเราเกิดมาในยุคที่เขาดีไซน์เสื้อทีมชาติออกมาได้แบบสร้างสรรค์ครับแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆคือมันจะมีช่วงหนึ่งครับที่เสื้อบอลมันจะมีแบบแพทเทิร์นเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้วครับสุดท้ายนี้ฝากงานเป็นยังไงคะโอเคงานวันนี้ชื่อว่างานวันนี้นะครับซูเปอร์สปอร์ตกาแล็กซี่อะไรนะโอเค5432โอ้ยนี่มันไลฟ์นี่หว่าโอเคก็วันนี้ก็งานซูเปอร์สปอร์ตฟุตบอลกาแล็กซี่นะครับอยากให้ทุกคนเริ่มต้นดูฟุตบอลโลกกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นมหกรรมที่4 ปีเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่แบบมีน้องมีพ่อมีแม่อะไรเงี้ยที่ยังแบบไม่เคยดูบอลผมว่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ดีครับผมว่าฟุตบอลเนี่ยถ้าจะเชียร์ให้สนุกเราต้องรู้จักนักเตะขอสักแบบในทีมชาติหนึ่งขอสักคนหนึ่งยึดไว้เป็นหลักอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้การดูฟุตบอลสนุกขึ้นครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูกันเยอะๆนะครับปีนี้ก็มาเช้าเลยนะครับเพราะว่าตามเวลาสหรัฐอเมริกานะครับมันค่อนข้างที่จะ7 โมงเงี้ยตื่นมาดูได้ไงเนี่ยแต่คุณจุ๊บคนที่ตื่นมาดูแน่นอนผมจะเปลี่ยนเวลานอนครับเพื่อฟุตบอลโลกครั้งนี้พูดไปก่อนนะครับไม่รู้ทำได้หรือเปล่าไหนแล้วข้อ5เลยไหมเคาะ5ประเทศที่ผมรู้สึกว่าจะเป็นแชมป์ใช่ไหมอันดับแรกเราต้องเชียร์บราซิลของเราเอเชียของเราก็ต้องให้ญี่ปุ่นยุโรปเราก็ต้องให้อังกฤษ
แต่ผมว่าฝรั่งเศสแม่งมาแน่เลย จริงฝรั่งเศสตัวดีเยอะมากครับ มีแบบโอ้โหแน่นทุกตำแหน่ง แล้วก็สุดท้าย ก็อย่างที่พี่ๆพูดไปอยากให้โรนลโดได้ครับโปรตุเกสครับโปรตุเกสถ้าเป็นโปรตุเกสได้ทุกอย่างมันจะแบบมันเหมือนแบบเขียนมาให้เพื่อโรนัลโดอะครับแบบปิดจบสวยๆที่ทัวร์นาเมนต์นี้อะไรเงี้ย คือถ้าเป็นแล้วที่เป็นไปตามที่เราบอกนี่คืออาจารย์ เรา โค้ช ทำไปนี่เลยนะ จำหมึกพอได้ไหมจำหมึกพอได้ไหมที่แบบว่าเขาทำนายอะไรอย่างเงี้ยผม แนมากเลยนะได้ ใช่แต่ว่าตอนนี้นางตุยไปแล้วอ่ะ ผมยังไม่เป็นคนนั้นนะครับ ผมยังไม่เป็นคนนั้น เราไม่ใช่ฝึกพอ ใช่เราไม่ใช่หมึกพอครับ แต่อยากให้เป็นแบบเป็นประมาณนี้ อ่า เพราะว่าถ้ายิ่งแบบทีมมหาชนอ่ะเข้าไปลึกๆอ่ะครับฟุตบอลโลกมันจะเป็นที่พูดถึงได้ดีได้มากขึ้นเนี่ยครับ ล่าสุดไปเชียร์น้องๆในตึกหนูLOL ปีนี้ LOL เป็นไงบ้างฝีมือน้องๆในตึกของเราปีนี้ ทำไมมันเก่งจังวะ แล้วผมก็ถามพี่ก้องครูสอนร้องเพลงว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาเลือกเพลงยากจัง ยากมากนะ เพลงก็ยากโชว์ ปาร์ตี้นารีอ่าแล้วก็มีแบบที่เพิร์ดแรปกับซานต้าครับอันนั้นก็ ระวังจิต ชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ ระวังจิต อันนั้นก็สุดมากคือเพิร์ดซานต้าเนี่ยเหมือนเซ็นสัญญามากับทางค่ายเราว่ากูจะใส่เสื้อดำเท่านั้น แล้วไปเวทีต้องเป็นสีแดงเท่านั้น จะไม่เปลี่ยนสี เป็นชาวร็อกเท่านั้น อยากให้คอนเสิร์ตต่อไปเพิร์ดซานต้าใส่เสื้อสีชมพู พาสเทล ทำได้หรือเปล่า พาสเทลเลย พาสเทลแต่ว่านางไม่ทำหรอกครับแต่ว่าอยากเห็นมุมมองนั้น แบบอะไรใหม่ๆไงเพื่อนอะไรใหม่ๆไงน้อง แล้วจิมมี่ซีนี่ขึ้นเหินด้วยบนกลาง เราก็ไม่คิดว่าน้องจะมาโหนขนาดนั้น แล้วก็คือแข็งแรงกันมากๆครับ แล้วที่เขาบอกว่าจิมมี่เคยให้สัมภาษณ์ว่าปีนี้เนี่ยเอาจะออกมาแนวไหน แนวนอนแล้วมันแนวจริงครับ แล้วมันนอนจริง ๆ บนดาวครับ ก็รู้สึกว่าน้องเขาดูตั้งใจทุกคนดูตั้งใจหมดเลยครับใน LL ครั้งนี้แล้วก็นานมากนะ6 ชั่วโมงนะ6 ชั่วโมง เซอร์ไพรส์ของใครบ้างที่สุด เซอร์ไพรส์ของใครมากที่สุดอะครับ ที่ผมรู้สึกว่าทัชใจเลยนะปอนภูวินครับ ทำไมอ่ะ ผมไม่คิดว่าภูวินจะเต้นเยอะขนาดนี้ ผมไม่คิดคือปอนมันเต้นเก่งอะแล้วภูวินก็ต้องยังไงกูก็ต้องเต้นให้ได้อย่างเงี้ยแล้วผมเห็นความพยายามของน้องครับ แล้วน้องทำออกมาได้ดีครับ แล้วอีกอย่างครับน้องเขาไม่บ้วนโมเมนต์ครับปีนี้น้องเขาเก็บโมเมนต์ครับผมเลยรู้สึกว่ามาว่ะ แต่น้องๆเขาขอบคุณที่เสาตึกนะครับ ให้เขามีวันนี้ เฮ้ยมันก็ต้องขอบคุณน้องๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าแบบน้องๆไม่ได้เป็นคนที่ดีไม่ได้เป็นคนที่เก่งอ่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ครับอีรุ่นพี่ก็ตายไปมันก็การเวลา แต่ว่าการโอเควางรากฐานก็คือส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าน้องไม่ทำออกมาได้ดี ไม่ตั้งใจการทำงานไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปต่อยากคือสปอตไลท์ตอนนี้มันส่องไปที่น้อง ผมก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นไปที่แบบว่าสปอตไลท์ยิงมาถึงน้องแล้ว มันจะมีวงนั้นอ่ะผมอาจจะอยู่แซมกูขอเสนอหน้าหน่อยว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคขอบคุณมากๆครับที่ทำให้ค่ายเราหรือว่า GMMTV ของเราแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เป็นสองรองใครอ่ะ number one GMM number one GMMTV number one number one ไม่ภูมิใจเหรอ ครับ นี่ก็อะไรนะ ถามมันเลย ของเรางานของ กันช็อตเหรอ งานของ ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือน 2 เดือนครับ ก็น่าจะเริ่มต้นถ่ายแล้วครับ เริ่มถ่ายกับพี่ฉิกครับ ปีนี้ได้มีโอกาสเจอพี่ฉิกจากลิฟเดย์กันเคยมีโอกาสได้เจอละแล้วก็ผมว่าต้องออกมาดีแน่เลยอะเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างเข้มข้นครับเดี๋ยวนี้ออฟการเล่นเบาไม่ได้แล้วครับ เข้มข้นหมดเลย มันต้องไปดูไปแบบ ต้องเดือดต้องแสดงฝีมือต้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมไม่รู้ว่างานทำให้ผมหัวงอกหรือผมหัวงอกเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายาก ต้องท้าทายมากขึ้น ใช่ครับ การออก ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคอมเมดี้ก็ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยห่างคอมเมดี้มากี่ปีแล้วครับ คอมเมดี้มาประมาณ 8 ปีครับ ห่าง ห่างเหรอ อย่างคุกกิ้งคลาสนี่ท็อปคอมเมดี้ไหมคอมเมดี้ก็ประมาณ 2 ปีครับ 2 ปีความยากของบทที่จะต้องเจอเราต้องเตรียมตัวยังไงครับ สำหรับการเป็นตัวเนี้ยครับมันค่อนข้างที่จะเป็นตำรวจเนาะแล้วก็ต้องทำหุ่นให้ดูหนาขึ้นอะไรขึ้นจากเบิร์นเอาท์ซินโดรมครับที่บางเฉียบตอนเนี้ยเราก็ต้องเริ่มกินเยอะๆครับ
กินบัคขึ้นบัคให้มันพองขึ้นแล้วก็จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่1 เดือนก่อนถ่ายเราต้องเดินทุกวันให้คัดออกไปให้หมด ตอนนี้กินให้มันเพิ่มขึ้นมาก่อน เป้าหมายของคุณประมาณไหน ประมาณฟอสครับล้อเล่นนะล้อเล่นเอาจริง ๆ อยากได้ทรงภูวินแค่นั้นนะพอแล้วแต่แค่นั้นอ่ะก็ยากมากแล้วครับยากมากแล้วสำหรับผมนะผมเริ่มช้าคือถ้าผมเริ่มเร็วแบบอายุเท่าน้องๆอายุ20อะไรเงี้ยนอนดีเจเนติกดีโกรทฮอร์โมนยังหลั่งอยู่อะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมาดีครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ค่อยหลั่งแล้วครับ แล้วตอนนี้มันเริ่มไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ กี่เปอร์เซ็นต์เหรอ60-70แต่ก็ตอนนี้ค่อนข้างคือเวลากินเยอะๆครับมันออกหมดมันมาทั้งนี่มันไปหมดเลยครับแล้วเดี๋ยวช่วงคัดมันจะค่อยอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูช่วงคัดกันว่าผมจะได้ประมาณไหนเราคือเราจะมีให้เห็นใช่ไหมมีต้องมีไม่มีกลัวไม่มีงานอีกครับทุกคน ต้องมีแล้วแหละ ต้องมีไม่มีแย่เลย ถ้าขึ้นทะเลก็ไม่บอกเลย ทะเลเหรอเป็นไงพัทยาเป็นไงบ้างครับมันเลิศน้ำตาลขึ้นไม่รู้มันรสไหนนะบอกหน่อยมันรสไหนบ้างก็มีความแซ่บนะครับ มีความหวานนะครับ แล้วก็เผ็ดเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งไม่แอบหวานใน2 คน ไม่แอบเลยถ่ายลงโพสต์ด้วยเป็นไงบ้างโพสต์กับการนี้คือมันเป็นการยังไงมันเกิดจากความรู้สึกหรือมันเกิดจากกระแสได้ ก็ผมรู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครับ แล้วพอมีโอกาสแล้วเนี่ยเราก็สักหน่อยวะให้คนได้รู้ว่าเรามาเที่ยวด้วยกันเราไม่มากัน2 คนนี่เรามากับลูกทีมเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะการคุยกับลูกทีมผมมากกว่าผมอีกอะนางดูสนิทกว่าผมอีกอะ ที่บอกว่าไลน์ไปก็คือพี่ไม่เคยตอบ ใช่ครับ แต่การอ่ะ ตอบใช่ครับ ผมงงเหมือนกันว่าเฮ้ยมันไปสนิทกันตอนไหนวะแล้วเขานัดกินข้าวกันบ่อยมากนะครับเขานัดกินข้าวจนผมงงนะครับว่าสรุปว่านี่กูไปทำรายการหรือมึงไปทำวะเนี่ยแต่ก็ดีครับเพราะว่าน้องๆเขาก็เฟรนลี่ด้วยแล้วก็นิสกับทุกคนจริงๆครับ น้อยใจลูกหรือว่าอะไร น่าใจลูกนะ เอาจริงๆนะบ่นตามภาษาคนแก่ไม่มีอะไรมากแต่ว่า ตัดพ้อกัน อะไรนะครับ ตัดพ้อลูกหรือตัดพ้อกัน ตัดแม่งให้หมดนะครับ ล้อเล่นครับล้อเล่น แต่ว่าก็สนุกดีครับไปเที่ยวครั้งนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆผมแบบปกติไปเที่ยวผมก็จะไม่ค่อยถอดเสื้อ ไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมาก็ต้องทำหมดเหมือนกันอยู่กับน้องๆอะไรเงี้ยครับ ที่ทำได้ คือยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับบางทีก็หันข้างบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอมันเริ่มมั่นใจขึ้นนะครับแล้วเราก็ทำมาเหนื่อยอ่ะเราก็อยากสักหน่อยอ่ะเสียอย่างเดียวครับก่อนหน้านั้นไปครอบแก้วมาครับมันก็เลยดูแบบเกือบเท่ละม่วงๆครับหลังๆม่วง อย่างนั้นคนก็ชมลูกเราเหมือนกันว่ามันดูแบบว่า เรียวก็ดีครับมันไม่ได้ดูโปมากหรอวะ ไม่ค่อยรูปที่กันลงอ่ะไม่ค่อยมันแบบถ่ายกระจกเฉย ไม่ค่อยมีเสื้อผ้า แต่ไม่มี ตรงที่กันลงไม่ค่อยมีสมาธิ ใช่ลืมนึกตรงนี้ไปครับลืมนึกตรงนี้ไปจริง แต่ก็ฝากด้วยนะครับออฟกันนะครับออฟกันยังเหมือนเดิมนะครับยังจ้างงานได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันพิเศษขึ้นป่ะเหมือนแบบพอ10 ปีแล้วโมเมนต์มันมาแต่ไม่รู้ คือผมไม่รู้ว่าโมเมนต์อะไรพวกเนี้ยมันจากอะไรอะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเราทำด้วยไลฟ์สไตล์เราจริง ๆทำกันถ่ายจริงๆเฮ้ยแกมถ่ายรูปกันเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันจริงๆครับไม่ได้แบบว่าบังคับกันละกันอะมันเลยเป็นแบบไม่ได้ฝืนกันมันก็เลยอยู่ได้ยาวๆครับ ลูกมีสเปคเที่ยวกว่านั้น รูปมีสเป มีที่ห้ามลงไหม ลูกที่ไม่ได้ลงนะ มีรูปที่ไม่ได้ลงก็มีครับ เพราะว่า ไม่ได้ลงอ่ะ เพราะว่าบางทีเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าอะไรโผล่บ้างครับ ใช่ครับมันก็เป็นในสิ่งที่ครับใช่ครับบางทีมันแบบเรานั่งแล้วกางเกงมันขามันกว้างอะครับ ร่มมันแรง ใช่ครับบางทีมันมาเยอะเลยครับ ใช่ครับผมเหมือนแบบไปดำน้ำเก็บขึ้นมาครับ ต้นขาใช่ไหมต้นขา สาหร่ายครับเฮ้ยมันนั่นข้างแย่อันนี้อีโรติกไปปะครับเนี่ย ไม่ได้ผมรูปนะแต่นี่เห็นภาพเลยนะ เห็นภาพไหมเนี่ยจริงๆมันก็เป็นอะไรแบบนั้นแหละที่มันลงไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องดูก่อนดีๆครับก่อนที่จะลงก็ต้องดูกันดีๆนะครับบางทีผมก็ต้องบอกกันว่าเอามาให้ดูก่อน ส่งมาให้ดูก่อนนะครับก่อนที่มันจะออกไปสู่สาธารณชน ผมแค่กลัวว่าคนหมู่มากจะได้เห็นอะไรที่มันไม่ดีครับใช่บางทีไปก็ต้องเซฟตัวเองหน่อย
ได้อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าเราเป็นอะไรนะฝันร้ายที่มีเวิร์ด ฝันร้าย ละลายพฤติกรรมชาวบ้าน ละลายพฤติกรรม อ๋อ ชาวอินโทรเวิร์ด ผมเห็นเมื่อวานอีเปรมมันไปจุ๊บพี่ถา อ๋อ น้องเปรม ขอโทษหลายๆสื่อนะครับที่ออกทางช่องใหญ่ ๆ นะครับ น้องเปรมเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวกับผมมาที่ญี่ปุ่นครับ แล้วผมก็อยากให้น้องเป็นตัวเองให้มากที่สุด เพราะว่าน้องแบบมาใหม่แล้วก็กลัวว่าน้องเขาจะเกรงแล้วก็ไม่กล้าแบบเป็นตัวเองขนาดนั้น ก็เลยบอกไว้ว่าโอเคมึงเป็นตัวเองได้เลย แล้วก็ทำอะไรก็ไม่ต้องไปสนหรอกว่าทำผิดหรือไม่ผิดมันอยู่ที่จิตใจเราถ้าจิตใจเราดีอ่ะเราไม่ต้องแคร์อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะคนอื่นจะรู้สึกยังไง เรารู้สึกดีพออะไรประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างพอเขากลับมาใน LL เขาทำได้ดีเขาทำแบบว่าไม่ใช่เป็นคนปีที่แล้ว คือผมอ่ะโดนแฟนคลับเปรมครับ บอกว่าไปทำอะไรน้อง ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ทำมันเป็นตัวเองมันทำตัวเองหมดเลย ใช่ผมแค่ไปแคล็กเฉยๆให้มันแบบกล้าทำเฉยๆใช่ผมก็ไม่บอกมึงต้องทำแบบนี้นะมึงต้องทำผมไม่ได้ไปบอกแบบนั้นผมบอกว่าอยากให้เป็นแบบนี้อยากให้เป็นแบบนี้แล้วพอเป็นแบบเนี้ยเสน่ห์ออกทุกคนพูดถึงมันก็เป็นเรื่องที่ดีต่อน้องเขาอะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าอย่างเงี้ยมันถูกจุด แล้วมันไม่ได้ดูลามปามใครมันถูกกาลเทศะแค่นี้พอแล้วครับ แล้วอย่างคนอื่นที่เราเล็งๆไว้เราจะเล็งใครบ้าง คนต่อไปอะครับกวิน ทำไมมีตรงไหนที่ถ้าคลิกปุ๊บแล้วก็แอคปุ๊บ จริงๆกวินเป็นคนกวนประสาทประมาณหนึ่งครับ ใช่ครับ แต่ว่าทุกคนไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วน้องเขาอ่ะมีความแบบเฮ้ยพี่จริงเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันจะมีความกวนของเขาที่ทุกคนอาจจะยังไม่น้องเขาอาจจะยังไม่กล้าทำกับหลาย ๆ คน แต่ผมจะพยายามทำออกมาให้ได้ครับ รายต่อไปเตรียมเจอเลยเนาะ กวินโดนแน่แฮชแท็กใช่ครับเห็นใช่ไหมช่วงสงกรานต์อ่ะที่เราไปด้วยกันแล้วเขาหนีเราอ่ะเขาแบบพี่ผมกลัวเจอด่านครับ ผมไม่ผมแบบรอแป๊บเดียว5 ทีครับพี่ได้ครับแป๊บไอ้สกายไม่เดินมาสักทีพี่ผมไม่ไปนะครับผมพยายามอยู่ครับผมพยายามอยู่ผมจะพยายามต่อไปครับ โอเค ขอบคุณครับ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  เอากล้องพี่นะกล้องพี่นะ1 2 3เป็นตัวอีกลูกค้า1 2 3ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ หายไปแล้วนิดหนึ่งเดี๋ยวรออีกหน่อย ครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยเดี๋ยวผมไล่ไปเลย2 3 4 5ข้างล่างนะครับดูนะครับผมจะไล่อย่างนี้ไปนะครับ เรียบร้อยลูกหนักเขาชอบกว่าสิ เขาไม่ให้ผมใส่บราซิลครับ พร้อมขอนี้นะ1 2 3ครับ แล้วกล้องนี้นะคะ หน้า โอเว่นเหรอ คิดว่าจะถึงไรแล้ว เดี๋ยวหน้าซ้ายเห็นนะคะ